เคารพหนักแน่นในพระศาสดาและพระธรรมมีความยำเกรงในพระสงฆ์มีความเคารพหนักแน่นในสมาธิมีความเพียรเครื่องเผาบาปเคารพในไตรสิกขาและเคารพในปฏิสันถานการต้อนรับอาคันตุกะผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมดำรงตนอยู่ใกล้พระนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายตราบใดที่พวกเธอยิ่งหมั่นประชุมกันเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมเคารพในสิกขาบทบัญญัติยำเกรงภิกษุผู้เป็นสังฆเถระสังฆบิดรไม่ยอมตนให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งตัณหาพอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่าปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารีมาสู่สำนักและอยู่เป็นสุขตราบนั้นพวกเธอจะไม่เสื่อมเลยมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตราบใดที่พวกเธอไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไปไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่านไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควรไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะไม่เป็นผู้ปรารถนาลามกไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่วไม่คบมิตรเปลวไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุธรรมขั้นสูงตราบนั้นพวกเธอจะไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลายวาจาสุภาษิตย่อมไม่มีประโยชน์แก่ผู้ไม่ทำตามเหมือนดอกไม้ที่มีสีสวยสันฐานดีแต่หากลิ่นไม่แต่วาจาสุภาษิตจะมีประโยชน์อย่างมากแก่ผู้ทำตามเหมือนดอกไม้ที่มีสีสวยมีสันฐานงามและมีกลิ่นหอมภิกษุทั้งหลายธรรมที่เรากล่าวดีแล้วนั้นย่อมไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์ไพศาลแก่ผู้ไม่ทำตามโดยเคารพแต่จะมีผลมากมีอานิสงส์ไพศาลแก่ผู้ซึ่งกระทำโดยในตรงกันข้ามมีการฟังโดยเคารพเป็นต้นพระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่ามาเถิดอานนท์เราจักไปกุสินารานครด้วยกันพระอานนท์รับพุทธบัญชาแล้วประกาศให้ภิกษุทั้งหลายทราบพร้อมกันแล้วเดินจากสถานที่นั้นมุ่งสู่กุสินารานครในระหว่างทางทรงเหน็ดเหนื่อยมากจึงแวะเข้าร่มพฤกษ์ใบนาต้นหนึ่งรับสั่งให้พระอานนท์ปูผ้าสังคติเป็น4 ชั้นอานนท์เราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินอาพาธก็มีอาการรุนแรงขึ้นเร็วเข้าเถิดรีบปูราชสังคติลงเราจะนอนพักผ่อนและขอให้เธอไปนำน้ำดื่มพอแก้กระหายพระเจ้าข้าพระอานนท์ทูลเกวียนเป็นจำนวนมากเพิ่งผ่านพ้นลำน้ำไปครู่นี้เองน้ำยังขุ่นอยู่ไม่สมควรที่พระองค์จะดื่มขอพระองค์ไปดื่มณแม่น้ำกกุธานทีเถิดมีน้ำจืดสนิทเย็นดีอย่าเลยอานนท์พระตถาคตตรัสเป็นเชิงวิงวอนอย่าคอยจนไปถึงแม่น้ำกกุธานทีเลยเรากระหายเหลือเกินร่างกายร้อนคอแห้งผากเธอจงรีบไปนำน้ำมาเถิดพระอานนท์รับพุทธบัญชาแล้วถือบาทของพระตถาคตเจ้าไปท่านมีอาการซึมและวิตกกังวลเมื่อมาถึงริมน้ำยังมองเห็นน้ำขุ่นอยู่ท่านมีอาการเหมือนว่าจะเดินกลับ
และห่วงใยในพระศาสดาจึงเดินลงไปอีกพอท่านทำท่าจะตักน้ำขึ้นมาเท่านั้นน้ำซึ่งมีสีขุ่นขาวเพราะรอยเกวียนและโคก็ปรากฏเป็นน้ำใสสะอาดเหมือนกระจกเงาท่านจึงตักน้ำนั้นมาแล้วรีบเดินกลับน้อมบาตรน้ำเข้าไปถวายพระศาสดาพระพุทธองค์ทรงดื่มด้วยความกระหายพระอานนท์มองดูด้วยความชื่นชมในพุทธบารมีแล้วทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าอัศจรรย์จริงสิ่งที่ไม่เคยมีไม่เคยปรากฏได้มิได้ปรากฏแล้วเป็นเพราะพุทธานุภาพโดยแท้บารมีธรรมเป็นสังสมแท้แล้วท่านก็เล่าเรื่องน้ำที่ขุ่นกลับใสสะอาดโดยฉับพลันให้พระผู้มีพระภาคสดับพระจอมมุนีคงประทับสงบนิ่งด้วยอาการแห่งผู้เจนจบและเข้าใจในความเป็นไปทั้งปวงก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อยเมื่อพระองค์ผ่านมาทางเมืองปาวาประทับณสวนมะม่วงของนายจุนทะบุตรแห่งนายช่างทองนายจุนทะทูลอาราธนาพระพุทธองค์รับภัตตาหารณบ้านของตนแล้วจัดแจงขาทนียโภชนียาหารอย่างประณีตลุ่งขึ้นได้เวลาแล้วอาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยพระพุทธองค์ทอดทัศนาเห็นสุกรมัทวะอาหารชนิดหนึ่งซึ่งย่อยยากจึงรับสั่งให้ถวายแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวมิได้ถวายแก่ภิกษุรูปอื่นเมื่อพระองค์เสวยแล้วก็รับสั่งให้ฝังเสียดูเถิดพระมหากรุณาแห่งพระองค์มีถึงปานนี้สำหรับพระองค์นั้นมิได้ห่วงใยในชีวิตอีกแล้วเพราะถึงอย่างไรก็ต้องนิพพานในคืนวันนี้แน่นอนทรงเป็นห่วงภิกษุสาวกจะลำบากถ้าฉันอาหารที่ย่อยยากชนิดนั้นประหนึ่งมารดาหรือบิดาผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมในบุตรของตนทราบว่าอะไรจะทำให้บุตรธิดาลำบากย่อมพร้อมที่จะรับความลำบากอันนั้นเสียเองสุกรมัทวะให้ผลทันทีอาการประชวรของพระองค์ทรงทรุดหนักลงอย่างน่าวิตกมีพระบางคนเป็นโลหิตแต่ถึงกระนั้นก็ยังเสด็จด้วยพระบาทเปล่าจากปาวาสู่กุสินารานครดังกล่าวแล้วพระองค์ต้องหยุดพักเป็นระยะหลายครั้งก่อนจะถึงกุสินาราราชธานีแห่งมลกษัตริย์ณใต้ร่มพฤกษ์ใบหนาแห่งหนึ่งขณะที่พระองค์หยุดพักมีบุตรแห่งมลกษัตริย์นามว่าปุกุสะเคยเป็นศิษย์ของอาลาระดาบทการามโคตเดินทางจากกุสินาราเพื่อไปยังปาวานครได้เห็นพระผู้มีพระภาคแล้วเกิดความเลื่อมใสจึงน้อมนำผ้าคู่งามซึ่งมีสีเหลืองทองสิงคีเข้าไปถวายรับสั่งให้ถวายแก่พระองค์ผืนหนึ่งแก่พระอานนท์ผืนหนึ่งพระอานนท์เห็นว่าผ้านั้นไม่สมควรแก่ตนจึงน้อมนำผ้านั้นเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคอีกผืนหนึ่งพระพุทธองค์ทรงนุ่งและห่มแล้วผ้านั้นสวยงามยิ่งนักปรากฏประดุจทานเพลิงปราศจากควันและเปลวพระชวีของพระองค์เล่าก็ช่างผุดผ่องงดงามเกินเปรียบ
ท่านได้เห็นเหตุการณ์ดังนั้นจึงกราบทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐข้าพระองค์สังเกตเห็นพระชวีของพระองค์ผุดผ่องยิ่งนักเกินที่จะเปรียบเทียบด้วยสิ่งใดเปล่งปลั่งมีรัศมีพระองค์ผู้ประเสริฐบัดนี้พระองค์ทรงมีพระชนมายุ80แล้วอยู่ในวัยชราเต็มที่เหมือนผลไม้สุกจนงอมอันหนึ่งเล่าเวลานี้พระองค์ทรงประชวรหนักร่างกายเป็นผู้มีโรคเบียดเบียนแต่เหตุไฉนผิวพรรณของพระองค์จึงผุดผ่องยิ่งนักอานนท์พระศาสดาตรัสตอบเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าที่เป็นอย่างนี้ในคราวจะตรัสรู้คราวหนึ่งและก่อนที่จะนิพพานอีกคราวหนึ่งผิวพรรณแห่งตถาคตย่อมปรากฏงดงามประดุจรัศมีแห่งสุริยาเมื่อแรกรุ่งอรุณและจวนจะอัสดงดูก่อนอานนท์ในยามสุดท้ายแห่งราตรีนี้ตถาคตจะต้องปรินิพพานในระหว่างต้นสาระทั้งคู่ซึ่งโน้มกิ่งเข้าหากันมีใบหนามากมีดอกเป็นช่อชั้นตรัสดังนั้นแล้วจึงเสด็จนำพระอานนท์ไปสู่ฝั่งน้ำกกุธานาทีเสด็จลงทรงสำราญตามพระพุทธอัธยาศัยแล้วเสด็จขึ้นจากกกุธานาทีไปประทับณอัมพวันรับสั่งให้พระจุนทะน้องชายพระสารีบุตรปูราชสังคติเป็น4 ชั้นแล้วบำทมด้วยสีหสายยาคือตะแคงขวาเอาพระหัตถ์รองรับพระเศียรช้อนพระบาทให้เหลื่อมกันมีสติสัมปชัญญะตั้งพระทัยว่าจะลุกขึ้นในไม่ช้าขณะนั้นเองความวิปริวิตกถึงนายจุนทะผู้ถวายสุกรมัทวะก็เกิดขึ้นจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เมื่อเราปรินิพพานไปแล้วอาจมีผู้กล่าวโทษจุนทะว่าถวายอาหารที่เป็นพิษจนเป็นเหตุให้เราปรินิพพานหรือมิฉะนั้นจุนทะอาจจะเกิดวิปติสารเดือดร้อนใจตัวเองว่าเพราะเสวยสุกรมันทวะอันตนถวายแล้วพระตถาคตจึงนิพพานดูก่อนอานนท์บิณฑบาตที่มีอานิสงส์มากมีผลไพศาลมีอยู่2 คราวด้วยกันคือเมื่อนางสุชาดาถวายเราก่อนจะตรัสรู้ครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งที่จุนทะถวายนี้ครั้งแรกเสวยอาหารของสุชาดาแล้วตถาคตก็ถึงซึ่งกิเลสนิพพานคือการดับกิเลสครั้งหลังนี้เสวยอาหารของจุนทะบุตรชายช่างทองแล้วเราก็นิพพานด้วยขันธนิพพานคือดับขันธ์อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ถ้าใครๆจะพึงตำหนิจุนทะเธอพึงกล่าวให้เขาเข้าใจตามนี้นะถ้าจุนทะจะพึงเดือดร้อนใจเธอพึงกล่าวปลอบใจให้เขาคลายวิตกกังวลเสียอาหารของจุนทะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับเรา